วัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกันในคลิปนี้นะครับอันนี้เป็นกระจาดพลาสติกก็คือเป็นเรียกง่ายๆก็คือเป็นลังส้มนะครับผมเป็นไซส์กลางนะครับบรรจุส้มพวกส้มจีนส้มของผลไม้จากจีนนะครับผมทีนี้เราจะมาทำเป็นลักษณะของชั้นแขวนคือใส่พวกผ้าเล็กๆน้อยๆครับเสื้อในกางเกงในอย่างเงี้ยครับโอเคครับติดตาม